ถ้าบนถนนเนี่ยต้องมาเมืองไทยแล้วต้องนั่งตุ๊กเพื่อความหวัดเสียวเพื่อความมันใช่ลงทะเลก็ต้องเรือหางยาวเลยแหละที่พอฟัดพอเหวี่ยงกันใช่คือเหมือนเวลาเราไปประเทศไหนที่มีพาหนะที่เด่นๆอย่างเช่นเวียดนามก็จะเป็นรถ3 ล้อแบบที่ว่าคนนั่งข้างหน้าแล้วคนขี่ก็อยู่ข้างหลังถีบอย่างนี้ใช่ไหมก็เป็นเอกลักษณ์ของเมืองเขาของไทยเราก็มีแบบนี้ที่ฝรั่งทำมายูทูบเบอร์ชาวสหรัฐนะฮะมีชื่อช่องของแกด้วยว่า Teach and to Boss นะฮะมักจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับช่องปากของหมอฟันแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องยนต์ด้วยนะฮะเขาและเพื่อนได้สนใจเกี่ยวกับเรือซิ่งของไทยเป็นอย่างมากฮะศึกษาข้อมูลเข้าไปอยู่ในกลุ่มสั่งทำเรือซิ่งนะฮะหมายเรียกเรือซิ่งเลยแล้วก็บอกว่าตัดสินใจลงทุนสั่งประกอบเรือเป็นของตัวเอง1 ลำต่อมาเขาได้นั่งเครื่องบินมารับตัวเรือถึงไทยฮะพอมาถึงจุดนัดหมายมาดูเรือเขาเห็นเรือของตัวเองเนี่ยถึงกับเก็บอาการไม่อยู่ดีใจมากๆชอบ